คุณสมบัติสำคัญที่สุดและคุณสมบัติเดียวที่จะทำให้ท่านกล้าเผชิญหน้ากับชีวิตสิ่งนั้นคือวินัยครับ Self Discipline The Secret of Life Mastery นี่คือคอร์สเรียนที่จะทำให้ท่านได้บรรลุการสร้างวินัยชีวิตให้กับตัวเองเพราะทุกท่านรู้กันดีครับไม่ว่าท่านจะมีนิยามเป็นความสำเร็จในเรื่องอะไรท่านจะต้องพึ่งวินัยชีวิตและนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับไปทั้งแผนการสร้างวินัยและก็รูปแบบการสร้างความสำเร็จที่เหมาะกับตัวตนของท่านมากที่สุดคอร์สนี้ครับเราจะจัดขึ้นในวันที่8และวันที่9กุมภาพันธ์เรียนทั้งสิ้น3ชั่วโมงท่านสามารถเรียนย้อนหลังได้และที่สำคัญครับการมีวินัยจะทำให้ท่านกล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตและถ้าท่านมีสิ่งนี้ท่านจะไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรจริงไหมครับและไว้เรามาเจอกันครับกับ Self Discipline The Secret of Life Mastery เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระทุกท่านยังจำถึงวิชาความเป็นผู้นำที่เราได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่แรกเริ่มไหมครับระดับความสำเร็จของเราจะไปได้ไม่ไกลเกินกว่า leadership และเอพิโซดนี้จะเป็นโอกาสที่ดีครับผมอยากให้คุณผู้ฟังทำสิ่งหนึ่งกับตัวเองซื่อสัตย์กับตัวเองครับต่อจากนี้ผมจะให้รูปแบบการนำเสนอให้เราเข้าใจว่าผู้นำที่ดีหรือ leader เป็นอย่างไรกับผู้บงการหรือ dictator เป็นอย่างไรบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นผู้นำที่ดีเราสามารถเข้าใจคนแต่บางทีครับเราอาจจะยังไม่ได้เข้าใจสิ่งเหล่านั้นอย่างถ่องแท้เลยนี่จึงเป็นโอกาสดีที่เราจะมาทบทวนกันครับก่อนอื่นเราจะมาทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนครับคุณผู้ฟังอยากเป็นผู้นำที่ดีไหมครับคำว่าผู้นำในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการนำคนอื่นครับมันคือการนำตัวเราก่อนและการนำนั้นเมื่อมันประสบผลสำเร็จเราจะสามารถนำผู้อื่นได้โดยอัตโนมัติคำถามก็คือตอนนี้เรากำลังเป็นผู้นำที่ดีหรือเป็นเพียงแค่ผู้บงการครับเรามาเริ่มกันนี่คือความแตกต่างระหว่างผู้บงการและผู้นำหากท่านเข้าใจสิ่งนี้ความสำเร็จของท่านจะไม่มีขีดจำกัดเลยความแตกต่างที่1ผู้บงการออกคำสั่งผู้นำใช้การร้องขอครับเรามาลองสังเกตกันครับเวลาเราต้องการบางสิ่งบางอย่างให้ใครสักคนทำอะไรให้กับเราเราใช้วิธีชี้นิ้วสั่งหรือออกคำสั่งหรือเราใช้วิธีการร้องขอด้วยความสุภาพอ่อนน้อมครับผมจะมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับและผมจะเล่าสั้นๆในการละครั้งหนึ่งครับในสำนักที่มีลูกศิษย์29คนผมเคยเล่าเรื่องนี้ไว้ใน The Philosophy นะครับในสำนักนั้นครับลูกศิษย์ต่างเอาแต่ทะเลาะกันแล้วก็แข่งแย่งชิงดีว่าใครเหนือกว่าใครจนกระทั่งอาจารย์ต้องการสั่งสอนศิษย์ครับวันรุ่งขึ้นอาจารย์ท่านนี้ก็เลยเอาชายตาบอดคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่มีศิลปะการต่อสู้เก่งมากแล้วก็บอกกับลูกศิษย์ทั้ง29คนว่าใครที่สามารถโค่นล้มชายตาบอดคนนี้ได้จะถือว่าลูกศิษย์คนนั้นเป็นคนที่เก่งและบรรลุอย่างแท้จริงลูกศิษย์คนที่1 2 3ครับลุกขึ้นมาประลองใช้อาวุธใช้ดาบใช้กระบองใช้ธนูแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะชายตาบอดผู้นี้ได้จนกระทั่งลูกศิษย์คนที่4ครับเดินมาคุยกับชายตาบอดแล้วก็บอกว่าท่านต่อสู้เก่งขนาดนี้แข็งแกร่งราวกับราชสีห์ว่องไวปานสายฟ้าข้าคงจะโง่ยิ่งนักหากข้าจะต้องไปสู้กับท่านแต่ถ้วยน้ำในมือของท่านข้าขอได้หรือไม่เพราะกติกาก็คือใครที่เอาถ้วยน้ำจากมือชายตาบอดผู้นี้ไปได้ก็ถือว่าชนะและลูกศิษย์คนที่4ก็ไม่ได้ใช้การต่อสู้อะไรแค่เดินไปแล้วก็ร้องขอสุดท้ายเขาก็ได้ถ้วยน้ำนั้นมาครับเรื่องนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมเล่าไว้ใน The Philosophy การเอาชนะใจคนนะครับเราเหมือนจะรู้กันอยู่แล้วครับแต่บางครั้งเวลาเราต้องการอะไรจากใครเรากลับไปใช้คำสั่งไปทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีเจตจำนงที่จะทำเราอาจจะใช้การบังคับหากท่านใดมีลูกหรือมีน้องน่าจะเข้าใจสิ่งนี้กันดียิ่งสั่งยิ่งต่อต้านยิ่งไม่ทำคำถามก็คือและถ้าเราอยากเป็นผู้นำเราจะต้องรู้อะไรจะมีอยู่คำหนึ่งครับของมนุษย์ก็คือ
free will เจตจำนงอิสระมนุษย์จะรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นมีความหมายก็ต่อเมื่อเขาเป็นผู้เลือกที่จะทำสิ่งนั้นจริงๆครับดังนั้นครับผู้นำที่ดีจะต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อนหากเราอยากให้ใครทำอะไรสักอย่างเราจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของเขาเองครับสิ่งนี้แหละครับคือเจตจำนงอิสระการขอร้องหรือการร้องขอจะทำให้คนคนนั้นได้ทำสิ่งที่ตรงกับเจตจำนงของเขาศิลปะข้อนี้แพงมากนะครับหากท่านเอาไปใช้ท่านจะกลายเป็นคนที่เก่งคนมากๆคนหนึ่งเลยผู้บงการออกคำสั่งผู้นำใช้การร้องขอเรามาดูความแตกต่างประเภทที่2ครับเมื่อกี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังทบทวนนะครับเรากำลังเป็นใครอยู่บริบทที่2ครับข้อนี้ดูได้ง่ายๆและผมอยากให้เวลา30วิให้ทุกท่าน reflect กับตัวเองสิ่งนี้คือพฤติกรรมที่เราใช้กับผู้อื่นครับผู้บงการชี้นิ้วส่วนผู้นำผายมือการสนทนาหรือการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นล่าสุด3คนล่าสุดท่านใช้การชี้นิ้วหรือการผายมือครับทบทวนกับตัวเองได้เลยครับ30วินาทียิ่งท่านหลับตาท่านจะยิ่งเห็นภาพเยี่ยมครับทุกท่าน30วินาทีเมื่อครู่ทุกท่านได้ทบทวนตัวเองแล้วนะครับข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ถ้ามีโอกาสนะครับผมอยากในงานสัมมนาผมจะสอนเรื่องนี้หรือถ่ายทอดเรื่องนี้เสมอเวลาปฏิสัมพันธ์กับใครไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่มีความอาวุโสมากกว่าหรือน้อยกว่าการชี้นิ้วคือสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งไม่ว่าการพูดนั้นเราเพียงแค่จะต้องการสื่อสารถึงเขาก็ไม่ควรชี้นิ้วครับเราควรผายมือข้อนี้สะท้อนภาวะผู้นำของคนได้มหาศาลครับมันแทบจะตัดสินกันได้เลยเวลาเราไปสนทนากับใครแล้วเห็นใครสักคนเมื่อพูดถึงบางอย่างแล้วใช้วิธีการชี้นิ้วโดยเฉพาะชี้นิ้วไปที่อีกฝ่ายแสดงว่าคนคนนั้นมีความเป็นผู้บงการมากกว่าการเป็นผู้นำแต่ลองสังเกตครับใครที่พูดกับเรื่องอะไรสักอย่างแล้วต้องการสื่อสารถึงเรื่องนั้นโดยที่ไม่ใช้การชี้นิ้วแต่ใช้การผายมือคนคนนั้นคือคนที่น่าไว้ใจและมีความเป็นผู้นำที่สูงในระดับหนึ่งครับและคุณผู้ฟังล่ะครับกำลังทำสิ่งใดอยู่เอาล่ะครับบริบทความแตกต่างที่3ผู้บงการอยากควบคุมผู้นำมอบหมายด้วยความเชื่อใจครับ trust ข้อนี้สำคัญมากครับสิ่งที่ก่อให้เกิดความแตกต่างระหว่างผู้บงการและผู้นำคือความสามารถในการไว้ใจคนผู้บงการครับมอบหมายงานก็จริงแต่ก็จะไปไมโครแมเนจเมนต์หรือเขาเรียกว่าไปตามจี้จุดเล็กๆน้อยๆจนทำให้คนที่ทำงานอยู่รู้สึกอึดอัดแต่ผู้นำครับเมื่อมอบหมายงานใดไปเขาจะเชื่อใจและไว้ใจสิ่งนี้คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยามนุษย์นะครับผมมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องของจิตวิทยาความสำเร็จรวมถึงจิตวิทยาที่มันเกี่ยวข้องกับปมในอดีตหลายคนไม่กล้าไว้ใจคนอื่นจนกระทั่งความไม่กล้านี้มันก่อให้เกิดปัญหาในชีวิตของเขามันทำให้เขาอยากจะบงการอยากจะควบคุมสิ่งนั้นสิ่งนี้และแน่นอนครับมันก่อให้เกิดความทุกข์คำถามคือคุณผู้ฟังอยากที่จะยกระดับความเป็นผู้นำของตัวเองไหมครับสั้นๆครับท่านต้องกล้าเชื่อใจคนครับไม่งั้นเราจะก้าวข้ามไปสู่การเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้เลยนี่คือความแตกต่างที่3ความแตกต่างที่4ผู้บงการเน้นหนักที่จะพูดผู้นำเน้นหนักที่จะฟังข้อนี้ก็คือพฤติกรรมหรือสิ่งที่แสดงผ่านนิสัยครับผู้บงการเราดูได้ในการพูดในที่สาธารณะหรือการพูดในที่ประชุมผู้บงการครับจะพยายามพูดจะพยายาม
สื่อสารสิ่งที่ตัวเองหรือสื่อสารความเป็นตัวเองออกไปแต่เมื่อถึงคราวที่เขาจะต้องเป็นผู้รับฟังเขากลับฟังผู้อื่นไม่ดีเท่าไหร่เขาฟังและเขาก็พูดขัดเขาฟังและเขาก็มีคำตอบที่จะพ่นรอไปอยู่แล้วสิ่งนี้สะท้อนความเป็นผู้บงการครับเพราะการฟังจริงๆต้องฝึกครับและฝึกนานมากด้วยและต้องฝึกทั้งชีวิตหากคุณผู้ฟังได้ติดตามเรื่องของการสื่อสารที่พวกเราได้ถ่ายทอดนะครับจะเข้าใจโดยอัตโนมัติเลยว่าการฟังจริงๆไม่ง่ายฟังอย่างไรโดยที่ไม่ให้มีสิ่งที่จะพูดออกไปหรือไม่มีคำตอบรออยู่นั่นแหละครับคือการฟังการฟังโดยที่สามารถทบทวนความคิดความรู้สึกหรือสารที่อีกฝ่ายสื่อออกมาได้นั่นก็คือการฟังแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำสิ่งนี้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะพวกเขาไม่ได้ฟังนั่นเองและคุณผู้ฟังล่ะครับทุกๆครั้งเวลาที่เราสนทนาพบปะกับคนโดยเฉพาะ2 ต่อ 2เราเป็นผู้ฟังที่ดีกับเขาแล้วหรือยังบางทีนะครับเพียงแค่ทักษะการฟังแล้วเราลองเอาทักษะนี้ไปใช้กับคนใกล้ตัวกับคุณแฟนกับคุณพ่อคุณแม่ปัญหาความสัมพันธ์อาจจะหายไปหมดเลยก็ได้นะครับเพียงแค่การฟังและนี่คือทักษะของผู้นำที่ดีไม่มีผู้นำที่ดีคนไหนไม่ฝึกทักษะนี้ครับและตอนนี้คุณผู้ฟังได้ฝึกแล้วถูกต้องไหมครับเอาล่ะครับเดี๋ยวผมจะให้โมเดลสั้นๆแล้วกันนะครับจะเป็นโมเดลเกี่ยวกับการฟังการคอนเฟิร์มสิ่งนี้คือโมเดลที่ผมได้รวบรวมทุกศาสตร์มาจนได้มาเป็น5ตัวก็คือลิก้าโมเดลครับอันนี้ถูกเอาไว้ถ่ายทอดในคอร์สออนไลน์ที่ทาง The Library ได้จัดสอนแต่ผมจะสรุปสั้นๆนะครับลิก้าโมเดลครับคือ5รูปแบบพฤติกรรมในการจัดการจิตวิทยามนุษย์ L ก็คือ listen ตัว I ก็คือ infect การสะท้อนอิทธิพลทางบวกหรือสะท้อนร่างกายภาษากายสะท้อนน้ำเสียง infect ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังดูหน้าจอตอนนี้นะครับดูหน้าผมเลยก็ได้ผมจะให้ทุกท่านเห็นความแตกต่างนะครับสิ่งนี้คือการ infect ต่อไปนี้คือการสื่อสารในรูปแบบปกติครับวันนี้คุณผู้ฟังสบายดีไหมครับเมื่อเช้าอารมณ์เป็นอย่างไรบ้างครับตอบกับผมได้เลยครับความสำเร็จของคุณผู้ฟังคืออะไรล่ะครับรู้สึกแปลกๆไหมครับเมื่อกี้ผมกำลังอินเฟกบางอย่างให้กับท่านทีนี้เปลี่ยนนิยามความสำเร็จของคุณผู้ฟังคืออะไรเหรอครับเล่าให้ผมฟังหน่อยสิแล้วถ้าคุณผู้ฟังประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยสิเห็นความแตกต่างไหมครับสิ่งนี้คือการ infect หรือแพร่เชื้อแพร่อารมณ์ครับคนที่คุมบทสนทนาคือคนฟังครับหากเราคุยกับใครแล้วเขาไม่ตั้งใจฟังเราก็รู้สึกแย่ไม่อยากพูดต่อแต่ถ้าเขาตั้งใจฟังเราก็รู้สึกเหมือนได้รับการยอมรับเราก็อยากจะพูดคุยต่อคุณผู้ฟังอยากให้คนที่คุณกำลังคุยด้วยรู้สึกดีกับคุณไหมครับเทคนิคที่2ก็คือการ infect นี่แหละครับสะท้อนอิทธิพลด้านบวกตัว C ครับก็คือ confirm opinion อันนี้จะเริ่มมีความท้าทายระดับหนึ่งเวลาเราสนทนากับใครก็ตามและเขาพูดอะไรบางอย่าง confirm opinion ก็คือการทบทวนสิ่งที่เขาพูดโดยการที่เราเปลี่ยนสารนั้นให้มันเรียบง่ายกว่าเดิมสมมติคุณผู้ฟังตอบผมว่านิยามความสำเร็จของคุณก็คือการมีความร่ำรวยแล้วก็มีความสุขในงานที่ทำและต่อไปนี้ผมจะใช้ confirm opinion ครับอ๋อเมื่อกี้คุณผู้ฟังบอกว่าความสุขของคุณคือการร่ำรวยแล้วก็มีความสุขกับงานตัวเองถูกต้องไหมครับเห็นอะไรไหมครับผมไม่ได้ทวนสิ่งที่ท่านพูดแบบเป๊ะๆ100%แต่ผมแปลงสารบางอย่างให้มันเข้าใจง่ายขึ้นและปิดท้ายด้วยคำว่าถูกต้องไหมครับเทคนิคนี้ทรงพลังมากครับผมให้3ตัวแล้วกันครับเพียงแค่3ตัวนี้ท่านก็สามารถพิชิตใจคนได้แล้วแต่ถ้าอีก2ตัวสามารถดูได้ในคอร์ส The Mastermind แล้วก็คอร์ส Empowerment Storytelling นะครับเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างลิก้าโมเดลคือ
เฟรมเวิร์กที่ทรงพลังมากครับในการพิชิตใจคนด้านการสื่อสารแต่สุดท้ายครับผู้บงการเน้นหนักที่จะพูดส่วนผู้นำเน้นหนักในการรับฟังเมื่อเช้านี้ท่านได้รับฟังใครสักคนอย่างเต็มที่แล้วหรือยังครับเอาล่ะครับบริบทที่5ผู้บงการเน้นการแข่งขันและการแย่งชิงแต่ผู้นำเน้นร่วมมือและผูกมิตรครับดูได้ง่ายๆเลยครับทุกวันนี้ที่เราทำงานหรือบางท่านเป็นเจ้าของธุรกิจเรากำลังใช้กรอบความคิดของการแข่งขันและการเอาชนะหรือเรากำลังใช้กรอบความคิดของการสร้างคุณค่าการร่วมมือแล้วการสร้างมิตรภาพที่ดีขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเองครับท่านกำลังอยู่ในดินแดนไหนครับและผมเชื่อว่าเมื่อกี้คุณผู้ฟังได้ทบทวนตัวเองไปแล้วเรียบร้อยผู้นำที่ดีครับจะไม่ได้มุ่งเน้นไปกับการเอาชนะและการแข่งขันเลยครับเขาจะมุ่งเน้นในการสานมิตรภาพทั้งมิตรภาพกับลูกค้าซัพพลายเออร์และก็ผู้ร่วมงานของเขาเพราะการร่วมมือเหล่านี้จะก่อให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่โลกนี้ครับผู้บงการจะมองว่าโลกเป็นลานประลองลานสงครามแต่ผู้นำจะมองว่าโลกนี้คือลานชุมนุมและลานแบ่งปันซึ่งกันและกันท่านกำลังมองโลกนี้เป็นสนามอะไรอยู่ครับเอาล่ะครับบริบทที่6ผู้บงการกลบจุดด้อยผู้นำต่อยอดจุดเด่นผู้บงการครับจะเอาแต่จับผิดแล้วก็มองจุดด้อยของผู้อื่นและจะพยายามไปกลบจุดด้อยเหล่านั้นแต่สุดท้ายครับงานวิจัยของแกลลับได้บอกชัดเจนไม่มีทางที่มนุษย์จะค้นพบศักยภาพสูงสุดได้จากการเอาแต่กลบจุดด้อยของตัวเองแต่มนุษย์จะค้นพบศักยภาพสูงสุดของตัวเองได้ก็ต่อเมื่อได้ใช้จุดแข็งที่เป็นพรสวรรค์ดั้งเดิมของตนผู้นำจะเข้าใจและใส่ใจในสิ่งนี้มากครับอย่างแรกก็คือเขาจะทำให้ตัวเองได้ใช้จุดแข็งหรืออยู่ในโซนอำนาจของตัวเองและในขณะเดียวกันเขาก็จะไม่ไปนั่งจับผิดครับเขาจะทำให้ผู้ร่วมงานของเขาได้ทำในสิ่งที่มันเป็นความถนัดของเขาให้มากที่สุดตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังเน้นกลบจุดอ่อนหรือต่อยอดจุดแข็งครับในมุมมองของการสร้างจุดแข็งนะครับผมได้พูดในเรื่องของ Strength Finder ไว้แล้วทุกท่านสามารถฟังย้อนหลังได้นะครับเรามาดูบริบทต่อไปบริบทที่7ผู้บงการลงทุนในทรัพย์สินและสิ่งของแต่ผู้นำลงทุนกับอะไรรู้ไหมครับผู้นำลงทุนกับการสร้างคนครับผมจะขอนำรูปแบบหนึ่งจากตำรา Good to Great มาให้ทุกท่านเห็นภาพง่ายๆนะครับจากการศึกษาวิจัยของคุณจิมคอลลินส์และก็ทีมงานของเขาเพื่อที่จะหาคำตอบว่าบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่จาก Good เป็นบริษัท Great Company เคล็ดลับของพวกเขาคืออะไรและอะไรเป็นแพทเทิร์นสำคัญที่ทำให้บริษัทเหล่านั้นกลายเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่จากการค้นคว้าวิจัยนับร้อยนับพันบริษัทครับพวกเขาค้นพบว่ามี11บริษัทเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จและสามารถกลายเป็น Great Company หรือเป็นองค์กรที่ดีที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมานั่นเองและทางคุณจิมคอลลินส์ครับก็ได้ค้นพบว่าทั้ง11บริษัทเหล่านี้มีแพทเทิร์นบางอย่างที่เหมือนกันแต่แพทเทิร์นที่สำคัญที่สุดเป็นจุดแรกเริ่มของความสำเร็จและไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้สิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับคนครับถูกต้องครับคุณภาพของคนกำหนดคุณภาพขององค์กรกำหนดคุณภาพของสินค้ากำหนดคุณภาพของการใช้เทคโนโลยีทั้งหมดจุดแรกเริ่มคือคนและส่วนที่สำคัญที่สุดและเป็นจุดดั้งเดิมของคนก็คือผู้นำครับพูดง่ายๆก็คือถ้าผู้นำไม่ดีคนก็ไม่ดีถ้าคนไม่ดีที่เหลือก็พังสิ่งที่สำคัญที่สุดจากแพทเทิร์นที่ทางหนังสือ Good to Great ได้เล่าไว้ก็คือคนสำคัญที่สุดครับคำถามก็คือทุกวันนี้องค์กรที่คุณผู้ฟังกำลังทำงานอยู่หรือองค์กรที่เรากำลังบริหารอยู่เรากำลังเน้นลงทุนกับทรัพย์สินสิ่งของหรือเรากำลังเน้นลงทุนกับการสร้างคนกันแน่
ผู้บงการจะเน้นลงทุนในสิ่งของครับเพราะมันควบคุมได้แต่คนไม่ง่ายครับต้นทุนสูงระยับใช้เวลานานมากในการลงทุนให้คนประสบความสำเร็จแต่ผลลัพธ์มันจะยิ่งใหญ่เสมอและเป็นผลลัพธ์ที่ผู้นำเลือกที่จะทำครับจงสร้างคนครับแล้วท่านจะได้กลายเป็นผู้นำเพราะผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลิศเลอที่สุดก็คือผู้นำที่สร้างผู้นำขึ้นมาครับเอาละครับบริบทที่ 8ผู้บงการใช้การตำหนิผู้นำใช้การผลักดันและสนับสนุนข้อนี้สำคัญมากครับผมอยากให้คุณผู้ฟังทำรีเฟล็กกับตัวเองแล้วเราค่อยดูว่าคนอื่นที่เป็นผู้นำใช้วิธีการอะไรผู้บงการจะใช้การตำหนิจะพยายามบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นผิดเขามีจุดอ่อนอย่างไรเขาแย่อย่างนั้นอย่างนี้นี่คือการตำหนิแต่การผลักดันและการสนับสนุนครับมันคือการคาดหวังที่สูงมีมาตรฐานที่สูงแต่ในขณะเดียวกันผู้นำก็พร้อมที่จะสนับสนุนและให้กำลังใจถึงแม้ว่าจะเกิดการผิดพลาดขึ้นเขาก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาจะไม่ตำหนิครับแต่จะทำให้อีกฝ่ายหรือผู้ตามรับรู้ว่าความคาดหวังของผู้นำมันสูงและเขาต้องการที่จะให้ผู้ตามทำให้ได้โดยไม่ใช้วิธีการตำหนิครับทุกท่านเชื่อไหมครับเพียงแค่การคาดหวังและการสนับสนุนและทำให้คนคนนั้นได้อยู่ในโซนจุดแข็งของตัวเองยังไงคนคนนั้นก็รักผู้นำครับคำถามก็คือทุกวันนี้เวลาเราทำงานเวลาเราเรียนเวลาเราบริหารเรากำลังใช้วิธีอะไรในการยกระดับผู้ร่วมงานหรือคนรอบข้างระหว่างการตำหนิและการผลักดันและสนับสนุนครับมีแค่ท่านที่รู้ครับกฎข้อที่ 9ครับข้อนี้คือกฎทองครับผู้บงการมักตื่นตระหนกแพนิคนั่นเองและผู้นำจะรู้จักควบคุมตนครับ A calm mind can deal with every situation เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับจิตใจที่สงบหนักแน่นสามารถรับมือได้กับทุกสถานการณ์ไม่มีอะไรมาทำลายความหนักแน่นนี้ได้เลยไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรผู้บงการครับเวลาเจอปัญหาก็จะตื่นตระหนกและก็จะเริ่มโทษคนนั้นคนนี้แต่ผู้นำเมื่อเจอปัญหาเขาจะนิ่งมากครับเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรด้วยซ้ำเพราะเขากำลังคิดและเขากำลังใช้พลังงานไปกับการควบคุมตัวเองเวลาเราเจอปัญหาครับเราตอบสนองอย่างไรระหว่างตื่นตระหนกแพนิคเริ่มโทษคนนั้นโทษคนนี้หรือสงบนิ่งและควบคุมตัวเองครับนี่คือกฎข้อที่ 9ครับเรามาดูกฎข้อที่ 10ความแตกต่างนี้สำคัญมากผู้บงการสนใจตัวเลขและผลประโยชน์ส่วนผู้นำสนใจคุณค่าและอิทธิพลข้อนี้คือส่วนสำคัญที่ผมนำมาจากคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ครับอาจารย์ด้านความเป็นผู้นำที่ดีที่สุดท่านหนึ่งในชีวิตของผมเรื่องของความเป็นผู้นำคือเรื่องของอิทธิพลไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้นผู้บงการต้องการที่จะได้ตัวเลขต้องการได้ผลประโยชน์ให้มันเยอะๆเข้าไว้แต่ผู้นำครับเขาจะสนใจเรื่องของการสร้างคุณค่าและการสร้างอิทธิพลคำว่าอิทธิพลก็คือพลังงานด้านบวกที่เรามีต่อผู้อื่นนั่นเองเวลาเราเห็นคนนั้นคนนี้เรารู้สึกได้ถึงความรู้สึกดีบางอย่างโดยที่เรายังไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับเขานั่นแหละครับคืออิทธิพลคุณผู้ฟังอยากมีอิทธิพลที่ดีหรือแย่ให้กับผู้คนรอบข้างครับแน่นอนครับ 100% เราอยากจะเป็นคนที่ผู้อื่นยอมรับมองเห็นเราว่าเราให้แรงบันดาลใจกับพวกเขาและเราสามารถเป็นคนคนนั้นได้ครับเพียงแค่เปลี่ยนจากการสนใจผลประโยชน์และตัวเลขสลับครับสนใจคุณค่าที่เราจะให้กับโลกใบนี้และสนใจการสร้างอิทธิพลที่ดีให้กับผู้อื่นและผมจะถามคำถามนี้กับทุกท่านผมอยากให้ทุกท่านมองหน้ามองตาผมได้เลยครับสิ่งนี้จะเป็นคำถามที่สำคัญมากและผมอยากให้ทุกท่านตอบมาจากจิตใต้สำนึกของตัวเองคุณผู้ฟังครับ
ผมมีคำถามหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านตอบมาจากเจตจำนงเบื้องลึกของท่านเองสิ่งที่ดีที่สุดที่ท่านจะให้กับโลกใบนี้คืออะไรครับคำตอบนั้นเป็นอย่างไรครับจิตใต้สำนึกกำลังจะบอกอะไรท่านครับและต่อไปครับคำถามที่สองหากคุณผู้ฟังประสบความสำเร็จในการให้สิ่งนั้นกับโลกใบนี้ชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรครับตอบได้เลยครับเยี่ยมครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับบางท่านอาจจะได้คำตอบมาเลยหรือบางท่านอาจจะยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดแต่รู้สึกถึงคำตอบเพราะอะไรรู้ไหมครับช่วงแห่งความเงียบสงบเมื่อกี้คือช่วงที่ท่านได้กลับไปเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของตัวเองและสิ่งนี้จะไม่เคยโกหกเราครับคุณผู้ฟังได้รู้แล้วนะครับว่าท่านจะให้อะไรกับโลกใบนี้เรามาดูกฎข้อต่อไปครับกฎข้อที่11ผู้บงการปฏิบัติกับผู้คนเป็นสิ่งของผู้นำปฏิบัติกับผู้คนราวกับว่าพวกเขาเป็นแขกในบ้านครับเวลาเราเจอคนถึงแม้คนคนนั้นจะไม่มีผลประโยชน์อะไรกับเราเราปฏิบัติกับเขาอย่างไรครับข้อนี้น่าคิดมากครับเพราะหนึ่งในกฎทองคำของการพิชิตใจคนก็คือจงปฏิบัติกับผู้อื่นเช่นที่ท่านอยากให้ผู้อื่นปฏิบัติกับท่านข้อนี้เรียกได้ว่าเป็นกฎศักดิ์สิทธิ์และเป็นกฎทองคำของคุณนโปเลียนฮิลนะครับคำถามก็คือเรากำลังมองว่าผู้คนเป็นเครื่องมือหรือเป็นสิ่งของที่จะทำให้เราสำเร็จหรือเรากำลังปฏิบัติกับเขาราวกับว่าพวกเขาเป็นแขกคนสำคัญในบ้านและเราต่างหากที่จะต้องรับใช้พวกเขาท่านกำลังเป็นผู้บงการหรือผู้นำครับเรามาดูข้อต่อไปกันกฎข้อที่12ข้อนี้ผมชอบมากแล้วมาลองดูกันครับเรามีทัศนคติต่อเรื่องนี้อย่างไรหากท่านรู้ท่านจะแคร็กความจริงหลายอย่างไปเยอะมากผู้บงการยิ่งสูงยิ่งโดดเดี่ยวผู้นำยิ่งสูงยิ่งเปี่ยมล้นบารมีคำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวหรือยิ่งสูงยิ่งเหงาคือคำกล่าวของผู้บงการแทบทั้งสิ้นครับไม่ใช่คำกล่าวของผู้นำเพราะผู้นำไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนเขาจะมีคนคอยติดตามเขาจะมีผู้ตามหรือมีผู้นำคอยเคียงข้างเสมอเขาจะไม่เหงาครับดังนั้นใครที่มาบอกกับคุณผู้ฟังว่ายิ่งสูงยิ่งเหงาแสดงว่าเขาไม่ใช่ผู้นำเท่านี้เลยครับในคัมภีร์ Leadership Go หากทุกท่านเคยฟังพอดแคสต์เล่มนี้ท่านจะเข้าใจสิ่งนี้กันดีการยิ่งสูงยิ่งเหงาไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งแต่เป็นเรื่องของภาวะผู้นำผู้นำที่ดีคือคนที่สร้างคนและถ้าผู้นำสร้างคนขึ้นมาก็ไม่มีทางเลยที่เขาจะไปไหนแล้วต้องอยู่กับความโดดเดี่ยวเพราะไม่ว่าเขาจะไปในหนแห่งใดพวกเขาก็จะได้รับการต้อนรับด้วยมิตรไมตรีจากผู้คนเสมอเพราะผู้นำคือผู้ที่สร้างคนนั่นเองเขาจึงเปี่ยมล้นบารมีครับไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนกฎข้อที่13ผู้บงการอยากโดดเด่นอยากให้แสงส่องมาที่ตนเองแต่ผู้นำจะส่งต่อความโดดเด่นนั้นให้กับผู้ตามและผู้ร่วมทางของเขาเสมอเวลาเราได้รับความโดดเด่นเราสามารถยกเครดิตหรือชื่นชมผู้อื่นได้หรือไม่ข้อนี้อาจจะเป็นพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆครับเวลาเราได้รับคำชมและเราส่งต่อคำชมนั้นให้กับคนที่ร่วมทางกับเราหากเราลืมตรงนี้ครับเราจะถูกผู้ร่วมทางไม่พอใจในทันทีดังนั้นอย่าลืมครับวันหนึ่งท่านก็จะประสบความสำเร็จจะมีคนปรบมือท่านจะมีคนสรรเสริญท่านเมื่อถึงเวลานั้นอย่าลืมครับที่จะรับคำสรรเสริญเหล่านั้นแล้วก็ส่งต่อไปให้กับคนที่ร่วมทางกับท่านและสิ่งนี้แหละครับจะทำให้ท่านโดดเด่นมากยิ่งขึ้นไปอีก
ผมขอฝากประโยคจากท่านเล่าจือครับ Those who want to shine than other dim their own light ผู้ที่ต้องการเฉิดฉายกว่าผู้อื่นย่อมหรี่แสงของตนเองลงโดยไม่รู้ตัวผู้ที่เขย่งด้วยปลายเท้าย่อมยืนได้ไม่นานผู้ที่เดินทางด้วยความรีบเร่งย่อมไปได้ไม่ไกลกฎข้อสุดท้ายครับผู้บงการแสวงหาอำนาจผู้นำแสวงหาพลังครับอำนาจกับพลังก็คือ power vs force นั่นเองพลังและอำนาจครับอำนาจเปรียบเสมือน political power เป็นอำนาจในการสั่งการควบคุมพฤติกรรมของคนส่วน power คืออำนาจในการส่งต่ออิทธิพลและทำให้คนคนนั้นเกิดความกล้าและแรงบันดาลใจและแรงบันดาลใจเหล่านั้นทำให้คนคนนั้นอยากที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างสร้างความเป็นไปได้ใหม่ให้กับตัวเองผู้บงการจะสร้างอำนาจเงินก็เป็นอำนาจนะครับตำแหน่งก็เป็นอำนาจการควบคุมด้วยกำลังล้วนเป็นอำนาจแท้ทั้งสิ้นแต่การสร้างส่งต่อสร้างขวัญกำลังใจสร้างอิทธิพลล้วนเป็นพลังครับและพลังเหล่านี้ครับการเวลาทำอะไรไม่ได้มันจะอยู่ตราบนานเท่านานครับผู้บงการเอาแต่แสวงหาอำนาจทางการเงินชื่อเสียงศักดิ์ศรีตำแหน่งกำลังแต่ผู้นำครับแสวงหาพลังอิทธิพลขวัญกำลังใจพลังงานด้านบวกและวิสัยทัศน์ที่ทำให้คนมองไปในทิศทางเดียวกันเรากำลังใช้อำนาจหรือใช้พลังอยู่ครับและทั้งหมดนี้ครับคือกฎทองของความเป็นผู้นำที่ผมได้สรุปออกมาจากนับร้อยคัมภีร์จนมาเหลือสั้นๆเป็น 14-15 กฎและหวังไปอย่างยิ่งครับว่าคุณผู้ฟังจะได้เห็นความแตกต่างรวมไปถึงได้กลับมาทบทวนตัวเองผ่านคัมภีร์ผู้นำหากท่านฟังและเอาไปใช้คลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทรงมูลค่าสูงมากในชีวิตของท่านครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากจะเรียนรู้กับพวกเราให้ดีกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องของคนจิตวิทยามนุษย์ความเป็นผู้นำตำราความสำเร็จทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ครับรวมไปถึงตำรา The Golden Path อันนี้คือมาสเตอร์พีซในเรื่องของความสำเร็จที่พวกเราได้ถ่ายทอดลงไปทุกท่านสามารถติดตามได้ที่ www.thelibrarylearn.com ครับหรือจะคลิกลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้ในเว็บไซต์ครับมี e-book summary สามารถอ่านหนังสือจบได้ภายในระยะเวลาอันสั้นและท่านจะได้เนื้อหาไปพัฒนาตัวเองเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้เราเป็นอิสระความรู้เท่านั้นที่จะทำให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและนั่นคือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ